บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมอิสมานมีสมัติวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์สุไลมานบุญชมผู้อำนวยการโรงเรียนอิสลามสันติชนและเป็นวิทยากรในการให้การอบรมกับผู้สนใจอิสลามครับเรามีเรื่องที่พูดคุยกันมากมายเกี่ยวกับเรื่องของการอบรมมุอัลลัฟในช่วงแรกให้ท่านผู้ชมได้พบกับอาจารย์สุไลมานกันครับครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อาจารย์ครับเราได้พูดกันถึงที่มาของโครงการอบรมผู้สนใจอิสลามของมูลนิธิสันติชนเนี่ยนะครับทีนี้ในการอบรมเนี่ยมันก็จะต้องมีหลักสูตรนะครับมีหัวข้อที่บรรยายเนี่ยอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าในการอบรมให้กับมุอัลลัฟหรือว่าผู้สนใจอิสลามเนี่ยในแต่ละ1หลักสูตรเนี่ยใช้ระยะเวลาในการอบรมประมาณเท่าไหร่ครับ15 สัปดาห์ครับ15 สัปดาห์แล้วหัวข้อที่อาจารย์ใช้บรรยายมีเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างหลักๆเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องของรุกลอิสลามกับรุกลอีหม่านนะครับทั้ง2ส่วนนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของการศรัทธาและการปฏิบัติแล้วก็ยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับภารกิจต่างๆในชีวิตประจำวันนะครับเช่นการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่การหย่าร้างเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์เรื่องของการสร้างวัตถุประสงค์ของชีวิตที่อัลเลาะห์สร้างมนุษย์มานะครับอาหารธุรกิจต้องห้ามหรือสิ่งที่อิสลามอนุญาตนะครับในเรื่องของวิถีชีวิตการกินการอยู่ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นฐานนะครับทั้งหลักการศรัทธาและหลักการปฏิบัติโดยจะจัดสลับกันนะครับมีเรื่องของการศรัทธาบ้างเรื่องของการปฏิบัติบ้างเรื่องของวิถีชีวิตหรือเรื่องของจรรยามารยาทวิถีอิสลามนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยในภาคบ่ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการฝึกในเรื่องของการปฏิบัติศาสนาในเรื่องของการฝึกท่าทางในการละหมาดการอ่านในการละหมาดนะครับซึ่งก็ทำไปพร้อมๆกันเรียกได้ว่าเมื่อมาเรียนที่นี่ครบหลักสูตร4 เดือนแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเข้าใจเรื่องราวของอิสลามโดยพื้นฐานแล้วก็ปฏิบัติศาสนากิจเบื้องต้นได้เช่นอาบน้ำละหมาดได้อาบน้ำยานาบะอาบน้ำมุคดัสแล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติศาสนกิจละหมาด5 เวลาได้นะครับอันนี้เป็นพื้นฐานที่เราตั้งไว้ตามหลักสูตรที่กำหนดทีนี้พอครบ15 สัปดาห์อย่างที่อาจารย์บอกแล้วเนี่ยเรามีการประเมินผลไหมครับว่าอย่างนี้ถือว่าผ่านแล้วนะมีการประเมินผลด้วยนะครับแต่ว่าการประเมินผลนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นเกณฑ์บังคับนะครับใครที่มีความพร้อมว่าเนื่องจากว่าหลักสูตรมีการยืดหยุ่นว่าคุณมาเรียนให้ครบบางคนเรียน4 เดือนบางคนเรียน5 เดือนบางคนเรียนเป็นปีขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละคนแต่ว่าในทุกๆ2 เดือนเราจะมีการประกาศว่าจะมีการประเมินผลวัดผลนะครับข้อสอบก็เป็นลักษณะของการสอบข้อเขียนในทั้งหมด15 เรื่องที่กำหนดเอาไว้นี้นะครับนักศึกษาก็ผู้เรียนก็มาสอบพร้อมเมื่อไหร่ก็สอบเมื่อนั้นและเกณฑ์การผ่านเนี่ยก็ถือว่าต้องสอบได้คะแนนเกินกว่า60 คะแนนขึ้นไปแล้วทีนี้ถ้าไม่ผ่านล่ะอาจารย์ไม่ผ่านก็ดูหนังสือแล้วก็สอบใหม่เรามีหนังสือด้วยในช่วงของการบรรยายที่มีหลักสูตรมีตำรานะครับแล้วก็มีสื่อการสอนที่ใช้อยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการผลิตเป็นซีดีนะครับเพื่อสะดวกว่าเวลากลับไปทบทวนกันที่บ้านหรือบางคนไม่มีโอกาสที่จะมาเรียนในบางหัวข้อก็นำซีดีนี้ไปเปิดแล้วเนื้อหานี้ที่จะประเมินก็อยู่ในนั้นนะครับก็เป็นโครงการที่สตาฟหรือผู้ที่เป็นจิตอาสาทั้งหลายเนี่ยนะครับที่เขามาศึกษาแล้วเขามีความถนัดแต่ละด้านก็มาช่วยกันผลิตสื่อเหล่านี้ครับทีนี้เมื่อกี้บอกว่าสอบเนี่ยก็มีทั้งทฤษฎีและปฏิบัติใช่ครับในเชิงทฤษฎีก็สอบข้อเขียนตามหัวข้อเหล่านี้ส่วนภาคปฏิบัติก็คือสอบเรื่องของการอาบน้ำละหมาดสอบในเรื่องของการละหมาดประจำเวลาทีนี้ถ้าหากว่ามีผมมาเข้าเรียนสัปดาห์นี้เพราะอีก2 สัปดาห์มีคนมาเข้าเรียนใหม่เนี่ยมันจะได้เรียนทันกันไหมต่อเนื่องกันอย่างนี้ครับก็ออกแบบหลักสูตรนี้เนี่ยคนที่มาสัปดาห์แรกจะมีการประถมนิเทศมีพื้นฐานให้นะครับแล้วก็หลังจากที่เข้ามาเป็นครั้งที่2ก็จะเรียนตามหัวข้อบรรยายซึ่งอาจารย์ผู้สอนเนี่ยก็จะมีพื้นฐานไว้ให้แล้วก็มีพื้นฐานอยู่บ้างนะครับก็เรียนรันไปตามนี้เลยเราก็ยังอยากจะรู้ว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะมีผู้เข้ารับการอบรมสัปดาห์ละกี่คนนะครับไว้โอกาสหน้าเรามาคุยเรื่องนี้กับอาจารย์สุไลมานต่อครับบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์